สิ่งที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่นักแต่กลับเป็นเรื่องที่สำคัญกับทั้งศิลปินและแฟนคลับมากเลยก็คือเรื่องของสัญญาระหว่างศิลปินกับค่ายเพลงที่ความจริงแล้วนั้นมันมีหลากหลายแบบแต่ละแบบมีระยะเวลาของสัญญาที่แตกต่างกันกรอบการทำงานต่างกันและมีข้อดีข้อเสียที่ไม่เหมือนกันด้วยวันนี้เราจะมาพูดคุย เปิดประเด็นนี้กันนะคะสืบเนื่องจากล่าสุดได้มีการเปิดเผยจากตัวศิลปินเองเลยว่าได้ต่อสัญญาการทำงานกับค่าย YG ไปแล้วซึ่งก็คือวง Treasure ที่มีอายุวง4 ปีกว่าโดย Treasure ได้บอกว่าพวกเขานึกถึงวงเป็นสำคัญและได้ตัดสินใจร่วมกันในการต่อสัญญากับ YG จีฮุนสมาชิกของวง Treasure ได้พูดในไลฟ์ว่าพวกเขาได้ต่อสัญญาหลังจากจบ Hello Tour ซึ่งเป็นช่วงปี 2023 ความจริงแล้วระยะเวลาของสัญญายังเหลืออยู่ แต่พวกเขาตัดสินใจที่จะขยายระยะเวลาของสัญญาออกไปอีก เพราะได้มีการพูดคุยกับทาง YG เพื่อหาข้อตกลงที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาและแฟนๆเองด้วย หลังจากการหารือกันหลายครั้งก็ได้ข้อสรุปที่ดี และมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในสัญญาฉบับใหม่ที่เป็นผลมาจากการตกลงกับทาง YG นั่นเอง ถ้าเอาตามมาตรฐานที่คณะกรรมาธิการการค้าโดยธรรมของเกาหลีกำหนด และดูจากวงรุ่นพี่ในค่าย ก็อาจจะคาดเดาได้ว่า Treasure น่าจะมีสัญญากับค่าย YG 7 ปี โดยจะหมดสัญญาในปี 2027 แต่พวกเขาต่อสัญญากันตั้งแต่ 3 ปีแรกเลย ไม่รู้ว่าต่อไปอีกกี่ปี แต่อย่างต่ำก็ประมาณ 3-5 ปีแน่นอน ซึ่งก็น่าจะสิ้นสุดราวๆปี 2030 ถึง 2032 นะคะ ก็อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลย แถมได้ข้อตกลงที่ดีกว่าเดิมด้วย นี่คือข้อดีของการต่อสัญญาฉบับที่ 2 เลยนะคะ เพราะเท่าที่มีข้อมูลบอกออกมาเนี่ยในสัญญาหลักฉบับแรกที่ศิลปินมักจะเซ็นสัญญากับทางค่ายก็คือเป็นสัญญาแบบ Exclusive ซึ่งเป็นสัญญาผูกขาดศิลปินจะอยู่ภายใต้การบริหารของค่ายทั้งหมดมีระยะเวลา 7 ปีตามมาตรฐานของ KFTC หรือคณะกรรมาธิการการค้าโดยธรรมข้อดีก็คือค่ายจะสนับสนุนเต็มที่ทั้งเรื่องของการโปรโมทฝึกซ้อมการออกผลงานต่างๆได้รับการดูแลทางด้านการตลาดการบริหารมีความมั่นคงในอาชีพแต่ข้อเสียก็คือศิลปินอาจจะไม่มีอิสระในการเลือกงานรายได้ก็จะถูกแบ่งกับค่ายตามสัดส่วนที่ตกลงกันตั้งแต่แรกด้วยส่วนสัญญาแบบต่ออายุเป็นสัญญาฉบับที่ 2เกิดขึ้นเมื่อสัญญาฉบับแรกกำลังจะหมดและค่ายต้องการให้ศิลปินอยู่ต่อก็จะมีการพูดคุยต่อสัญญากันมักจะมีระยะเวลา 3-5 ปีศิลปินมักได้รับข้อเสนอที่ดีขึ้นเช่นรายได้ที่มากขึ้นหรือมีอิสระในการเลือกงานมากขึ้นข้อดีก็คือจะได้รับเงื่อนไขที่ดีกว่าเดิมศิลปินมักมีอำนาจในการต่อรองมากขึ้นได้ทำงานกับค่ายเดิมที่มีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วด้วยอย่างเช่นอักโมที่ต่อสัญญากับ YG แบบเต็มแม็ก5 ปีโดยให้เหตุผลว่าคุ้นเคยกับค่ายและค่อนข้างมีอิสระในการทำเพลงด้วยนั่นเองแต่สัญญานี้ก็มีข้อเสียก็คือในบางกรณีอาจจะได้รับการโปรโมทจากค่ายไม่ดีพอเพราะค่ายแค่อยากจะยื้อไว้เฉยๆไม่ได้อยากลงทุนกับวงนี้มากนักและอาจจะถูกผูกขาดต่อไปอีกนานหลายปีทำให้เสียโอกาสได้นะคะต่อมาจะเป็นสัญญาแบบโปรเจกต์หรือสัญญาตามโปรเจกต์ซึ่งศิลปินจะทำงานกับค่ายเฉพาะบางโปรเจกต์เท่านั้นเช่นอัลบั้มคอนเสิร์ตรายการวาไรตี้โดยที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำของค่ายมักใช้กับศิลปินที่หมดสัญญาหลักไปแล้วแต่ยังอยากทำงานกับค่ายในบางโปรเจกต์ต่อนั่นเองข้อดีก็คือศิลปินจะมีอิสระในการทำงานกับค่ายอื่นแฟนๆก็ยังได้เห็นศิลปินทำงานร่วมกันกับวงด้วยแต่ข้อเสียก็คือไม่มีความมั่นคง
ในบางวงค่ายอาจจะไม่ได้ลงทุนมากบางกรณีอาจมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้ชื่อวงในเวลาที่ไปทำงานเดี่ยวหรือแบรนด์ที่ค่ายรับอาจจะทำให้เกิดปัญหากับแบรนด์ที่ตัวศิลปินรับงานเองด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็มีการคาดการณ์ว่าสัญญาที่ Blackpink ทำกับ YG ก็คือสัญญาแบบโปรเจกต์นี่แหละสาวๆยังทำกิจกรรมวงที่เป็นโปรเจกต์ร่วมกันกับค่าย YG ได้และสามารถทำงานเดี่ยวของตัวเองได้ด้วยระยะเวลาก็แล้วแต่จะตกลงกับค่ายเลยเป็นสัญญาที่มีความยืดหยุ่นมากๆเหมาะกับสาวๆ Blackpink เพราะถึงแม้ว่าพวกเธอต้องการที่จะแยกไปทำงานเดี่ยวเองแต่ก็ยังอยากที่จะรักษาวงไว้ให้นานที่สุด Blackpink เป็นเหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งเป็นเหมือนครอบครัวไปแล้วโดยหวังว่า Blackpink จะยังเป็น Blackpink ตลอดไปนั่นคือสิ่งที่สาวๆได้พูดเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้เองนอกจากนี้ก็ยังมีสัญญาแบบการจัดการหรือสัญญาดูแลบริหารงานเฉพาะงานเดี่ยวของศิลปินที่จะดูแลเฉพาะการบริหารการตลาดการหางานให้ศิลปินโดยที่ศิลปินยังมีอิสระทางดนตรีหรือทำงานกับบริษัทอื่นได้ข้อดีก็คือศิลปินสามารถเลือกงานเองได้มีค่ายช่วยดูแลเรื่องธุรกิจและสัญญาต่างๆแต่ข้อเสียก็คือค่ายอาจจะไม่ได้ลงทุนในตัวศิลปินเท่ากับการเซ็นสัญญาแบบผูกขาดนั่นเองและสุดท้ายสัญญาเฉพาะงานหรือสัญญาตามงานคือสัญญาที่จ้างศิลปินมาทำงานเป็นครั้งคราวเช่นร้องเพลงแสดงในโฆษณาไม่มีภาระผูกพันในระยะยาวข้อดีคือศิลปินสามารถทำงานกับหลายค่ายได้มีอิสระในการเลือกรับงานแต่ข้อเสียก็คือไม่มีความมั่นคงทางอาชีพเช่นนักร้องเพลงประกอบซีรีส์หรือโปรดิวเซอร์อิสระนั่นเองสัญญาแต่ละแบบก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความต้องการของศิลปินว่าสุดท้ายแล้วศิลปินนั้นจะมีข้อสรุปกับค่ายยังไงด้วยนะคะสำหรับศิลปิน YG เท่าที่รู้คือวงที่ต่อสัญญาแบบต่ออายุก็จะมี AKMU Winner Treasure ส่วน Baby Monster ยังอยู่ในระยะเวลาสัญญาผูกขาดฉบับแรกอยู่นะคะและ Blackpink ก็น่าจะถือสัญญาแบบโปรเจกต์ยังอยู่กับ YG เฉพาะกิจกรรมวงนั่นเองส่วนในด้านของแฟนคลับเองก็เพียงแต่คิดว่าศิลปินจะต่อสัญญาแบบไหนก็ได้ขอแค่ศิลปินยังคงทำเพลงอยู่และยังอยู่ด้วยกันเป็นวงเดียวกันเหมือนเดิมให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ้างได้ฟังเพลงเพราะๆเหมือนเดิมก็พอแล้วถ้าข้อมูลที่พูดไปทั้งหมดในคลิปนี้มีส่วนไหนผิดพลาดไม่ถูกต้องประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะคะพยายามจะหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วจริงๆแต่มันก็มีจำกัดนะใครมีความรู้ในส่วนนี้ก็สามารถมาแบ่งปันข้อมูลที่ถูกต้องกันได้นะถ้าคุณเป็นติ่งตึกดำอยากจะติดตามเรื่องราวสนุกๆของค่ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาติ่งด้วยกันเยอะๆนะคะ